สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สปอย1923ดูยังดูแล้วมาดูอีกยังไม่ดูมาดูนะครับบ้านเรือนไทยหลังใหม่ที่ดูสมบูรณ์แบบกลับซ่อนความลับมรณะเอาไว้ที่ใต้ผืนไม้ทุกประตูทุกหน้าต่างเหมือนเฝ้าจับตามองผู้อาศัยอยู่ทุกฝีก้าวเสียงกระซิบในความมืดเริ่มดังขึ้นทุกคืนและร่องรอยเลือดเก่าที่ไม่มีวันลบออกก็เผยความจริงว่าบ้านนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คนอยู่แต่เพื่อขังวิญญาณอย่าลืมกดไลค์ซัดดิ่งเพื่อเป็นค่าตั๋วกำลังใจวันนี้ป้าแช่มก็จะมาแจกยาดมกับความมึนงงของหนังเกรดบีเช่นเคยและถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับชมรับฟังกันเลยครับ